รับมือกับอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจเราจะอยู่กับอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์อย่างมีสติได้อย่างไรสวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยากชวนทุกคนมาคุยกันในเรื่องที่ไม่มีใครหลีกหนีได้นั่นคืออารมณ์ที่ไม่น่าพอใจความโกรธความหงุดหงิดความเศร้าความกลัวความผิดหวังอารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระเป็นฆราวาสเป็นคนทำงานหรือคนอยู่บ้านคำถามไม่ใช่ว่าทำไมเราถึงมีอารมณ์เหล่านี้แต่คือเมื่ออารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเราจะอยู่กับมันอย่างไรโดยไม่ทุกข์ซ้ำซ้อน 1. พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีอารมณ์แต่สอนให้รู้ทันอารมณ์ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าเราต้องทำตัวให้ไม่มีอารมณ์หรือกดข่มอารมณ์ให้หายไปตรงกันข้ามพระองค์สอนให้เรารู้เท่าทันตามความเป็นจริงอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ไม่ใช่ศัตรูแต่มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปปัญหาไม่ได้อยู่ที่อารมณ์แต่อยู่ที่การเผลอเข้าไปเป็นอารมณ์นั้นโกรธกลายเป็นเราเป็นคนโกรธเศร้ากลายเป็นชีวิตชั้นแย่กลัวกลายเป็นชั้นรับมือไม่ได้นี่แหละครับคือจุดที่ทุกข์เริ่มต้น 2. หลักสติเปลี่ยนจากเป็นอารมณ์มาเป็นผู้รู้ว่าอารมณ์กำลังเกิดพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสติปัฏฐานโดยเฉพาะการตามดูเวทนาและจิตเมื่ออารมณ์ไม่น่าพอใจเกิดขึ้นไม่ต้องรีบไล่มันไปไม่ต้องรีบตัดสินว่าดีหรือเลวให้ลองทำสิ่งง่ายๆ3ขั้นตอน 1. หยุดและรู้ตัวถามตัวเองเบาๆว่าตอนนี้กำลังมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น 2. เรียกชื่ออารมณ์นั้นอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี่คือความโกรธนี่คือความเสียใจนี่คือความกลัวแค่เรียกชื่อเราก็เริ่มถอยออกจากอารมณ์แล้ว 3. รู้สึกโดยไม่ต่อต้านรู้ว่ามันอึดอัดรู้ว่ามันไม่สบายใจแต่ไม่เติมเรื่องไม่เติมความคิดซ้ำนี่คือการเปลี่ยนจากฉันเป็นอารมณ์มาเป็นฉันกำลังรู้ว่าอารมณ์กำลังเกิด 3. เหตุผลทางพุทธธรรมอารมณ์ก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนของเราพระพุทธเจ้าทรงสอนหลักไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์คือไม่เที่ยงคือมันเปลี่ยนตลอดทนอยู่แบบเดิมไม่ได้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราลองสังเกตดูครับไม่มีอารมณ์ใดอยู่กับเราได้ตลอดไปแม้ความโกรธรุนแรงแค่ไหนถ้าไม่เติมเชื้อมันก็ต้องอ่อนแรงและดับไปเองสติคือการหยุดเติมเชื้อเชื้อคืออะไรคือความคิดซ้ำๆคือการโทษตัวเองคือการโทษคนอื่นคือการอยากให้อารมณ์หายเดี๋ยวนี้ยิ่งอยากให้หายอารมณ์ยิ่งอยู่ 4. ใช้ลมหายใจเป็นที่พักของใจเมื่ออารมณ์แรงมากการคิดอาจไม่ช่วยแต่ลมหายใจช่วยได้เสมอพระพุทธเจ้าทรงสอนอานาปานสติไม่ใช่เพื่อหนีอารมณ์แต่เพื่อมีที่ยืนที่มั่นคงลองทำง่ายๆหายใจเข้ารู้ว่าเข้าหายใจออกรู้ว่าออกไม่ต้องบังคับให้สงบแค่ให้ใจมีบ้านชั่วคราวอารมณ์อาจยังอยู่แต่เราไม่ถูกดูดเข้าไปในมันทั้งหมด 5. เป้าหมายไม่ใช่ไม่มีอารมณ์แต่คืออิสระจากอารมณ์การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่อเป็นคนใจเย็นตลอดเวลาแต่เพื่อไม่ถูกอารมณ์ครอบงำชีวิตเมื่อเราฝึกอยู่กับอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์อย่างมีสติเราจะค่อยๆเห็นว่าอารมณ์มาได้อารมณ์ไปได้แต่ใจที่รู้เท่าทันอยู่ได้โดยไม่ทุกข์เท่าเดิมนี่คืออิสรภาพที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ดังนั้นครั้งต่อไปที่อารมณ์ไม่น่าพอใจเกิดขึ้นอย่าเพิ่งมองว่ามันเป็นปัญหาให้มองว่ามันคือโอกาสในการฝึกสติและปัญญาถ้าเรารู้จักอารมณ์เราจะไม่กลัวอารมณ์และเมื่อไม่กลัวอารมณ์ก็ไม่มีอำนาจเหนือใจเราอีกต่อไปขอให้ทุกท่านค่อยๆฝึกทีละลมหายใจทีละอารมณ์จนพบความสงบที่มั่นคงจากภายในขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ
สาธุ